อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์ครับครับอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอีก 4-5 วันที่จะถึงนี้บรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งในอิสราเอลเป็นอย่างไรบ้างครับครับการเลือกตั้งครั้งนี้ค่อนข้างที่จะดุเดือดมากนะครับในส่วนที่เพราะว่ามันเป็นการชี้ชะตาบางอย่างของพรรคลิคุดด้วยในการที่จะกลับคืนมาได้หรือไม่ซึ่งตัวนี้แหละมันแล้วก็คู่แข่งนี่ค่อนข้างที่จะสมน้ำสมเนื้อกันครับโดยพรรคบูเอนไว้นี่เป็นกลุ่มการจัดตั้งพรรคแนวร่วมที่ค่อนข้างที่จะมีความเข้มแข็งและก็ค่อนข้างที่จะมีแนวความคิดที่ก้าวหน้ากว่าในส่วนของเนตันยาฮูและก็พรรคลิคุดเองตรงนี้เองจึงทำให้ประชาชนเนี่ยชาวอิสราเอลเองแล้วก็กลุ่มคนชนกลุ่มน้อยต่างๆนี้ก็หันมาให้การสนับสนุนพรรคใหม่ที่รวมตัวกันขึ้นมาใหม่ตัวนี้จึงทำให้ในตันยาฮูเองเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้กันหมดกลยุทธ์ทุกอย่างในการที่จะใช้เพื่อจะเอาชัยชนะให้ได้ในครั้งนี้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับความแตกต่างหลักๆของนโยบายที่ฝั่งของลิคุดเองแล้วก็ฝั่งบลูแอนด์ไวท์เนี่ยอะไรคือนโยบายหลักๆเด่นๆที่เห็นว่าไปกันคนละทางเลยครับอาจารย์ครับคือในส่วนที่สำคัญก็คือว่าในส่วนของพรรคบลูแอนด์ไวท์เนี่ยต้องการที่จะให้สิทธิแล้วก็ดูแลในส่วนของภาคของประชาชนในเรื่องของการศึกษาแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพพื้นฐานโดยพื้นฐานของคนของประชาชนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่เป็น minority คือประชาชนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มน้อยในอิสราเอลซึ่งนั่นหมายถึงรวมทั้งชนชาติอาหรับด้วยที่อยู่ภายใต้ในอิสราเอลเองก็อาจจะมีได้รับโอกาสที่ดีกว่าซึ่งตัวนี้มันก็เลยทำให้ทางฝั่งของชาวอาหรับที่อยู่ในอิสราเอลนะมันก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยกับแนวนโยบายตัวนี้ของพรรคบลูแอนด์ไวท์แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเห็นได้ว่าแนวทางของเขาเนี่ยมันส่อให้เห็นถึงโอกาสในการที่จะเจรจากับฝ่ายของปาเลสไตน์เนี่ยค่อนข้างที่จะมากกว่าในการที่มันไม่ได้นำเสนอในจุดยืนที่ค่อนข้างที่จะสุดโต่งเหมือนกับฝ่ายของลิคุดพยายามที่จะนำเสนอออกมาครับทางบลูแอนด์ไวท์เน้นการให้การศึกษาแล้วก็ดูแลชนกลุ่มน้อยอย่างเท่าเทียมแล้วของลิคุดเขานำเสนออะไรมาเป็นธงเอกของเขาครับของลิคุดเนี่ยใช้ยังคงใช้แนววิธีการในการที่จะเรียกคะแนนเสียงที่เกิดขึ้นจากแนวความคิดในการที่จะให้ขยายในส่วนที่เป็นสิ่งที่เป็นนิคมของชาวยิวที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ให้ความมั่นคงและก็ความถาวรของคนที่เข้าไปอยู่ซึ่งตัวนี้เองจึงทำให้มันก็เลยพยายามในการที่จะให้ความเชื่อใจว่าที่พื้นที่ที่ชาวยิวอยู่อาศัยอยู่ในปัจจุบันนิคมต่างๆนั้นสามารถที่จะอยู่ได้ตลอดไปแล้วก็ในอีกด้านหนึ่งก็คือนำเสนอแนวนโยบายที่รุกเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นในกลุ่มที่เป็นโซนฟรีนะซึ่งเป็นโซนที่ว่าให้ชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์นั้นได้ดูแลพื้นที่ในส่วนนี้เนี่ยมีจุดในการที่ทำมาหากินในพื้นที่ซึ่งนั่นหมายถึงว่าอยู่ในส่วนของแถบภูเขาในที่ราบในแถบของจอร์แดนแถบที่ราบภูเขาจอร์แดนซึ่งถูกพูดคุยกันมากเมื่อวานหรือไป3-4 วันที่ผ่านมาตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดความเห็นว่าเหมือนกับว่าจะขยายออกไปจนกระทั่งถึงชิดแม่น้ำจอร์แดนจนถึงพรมแดนของประเทศจอร์แดนเองตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดการที่ไม่เห็นด้วยจากหลายฝ่ายออกมาแล้วก็ชาวปาเลสไตน์ในเขตยึดครองในเวสต์แบงก์เองก็ออกมาตอบโต้กับการแสดงออกของพรรคลิคุดและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทีของเนตันยาฮูด้วยในเรื่องในส่วนตรงนี้ครับในเชิงแนวโน้มความเป็นไปได้ว่าเขาจะทำสำเร็จหรือไม่เนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์สมมุติว่าเขาได้รับการรับเลือกจริงแล้วก็สามารถตั้งรัฐบาลได้จริงเขามีโอกาสทำสำเร็จมากน้อยแค่ไหนที่จะไปควบรวมดินแดนเหล่านี้ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของอธิปไตยอิสราเอลครับคือสิ่งหนึ่งที่เราทราบชัดเจนแล้วคือว่าปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าในเขตของเวสต์แบงก์และก็ฉนวนกาซาจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การดูแลของฝ่ายปาเลสไตน์ชาวปาเลสไตน์ก็ตามแต่ว่ากองกำลังของทหารของอิสราเอลนั้นเข้าไปได้ในทุกเมื่อเพราะฉะนั้นโดยที่ว่ายากในการที่จะต่อต้านเพราะฉะนั้นโดยตัวนี้ถ้าหากว่ากฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยหรือว่าสหประชาชาติเองไม่เข้าไปในการที่จะ
ดูแลในส่วนนี้โดยเข้มแข็งเนี่ย ครับ เห็นได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก ครับ นะครับในส่วนของอิสราเอลเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เนตันยาฮูพูดเนี่ยมันจึงทางฝั่งของโลกอาหรับเองแล้วก็ทางฝั่งของUN เองเนี่ยคนที่ติดตามหรือว่ามันมีค่อนข้างที่จะเป็นไปได้สูงมากที่เนตันยาฮูจะทำในลักษณะดังกล่าวเพราะว่าที่เป็นมาในตลอด4 สมัยที่เป็นรัฐบาลมาเนี่ย ครั ห บ รือว่าเนตันยาฮูนั้นเดินหน้าสร้างนิคมของชาวยิวแล้วก็เพิ่มทุกวัน ครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่พูดออกมานโยบายในส่วนนี้ที่คิดขอบไปจนกระทั่งถึงแม่น้ำจอร์แดนเนี่ยมันเกิดขึ้นมีความเป็นไปได้สูง แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแนวความคิดในเรื่องของการมี2 สเตทคือ2 รัฐเนี่ยคือรัฐอิสราเอลแล้วก็รัฐปาเลสไตน์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากมาก ครับ ทั้งเราจะเห็นว่าหลายๆฝ่ายออกมาแม้แต่กลุ่มที่ว่าเป็นกลุ่มอย่างซาอุดีอาระเบียอย่างอียิปต์เองเนี่ยซึ่งเป็น ครับ กลุ่มที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยที่อยู่ยืนยันอยู่กับฝ่ายชาวปาเลสไตน์เนื่อนเท่าไหร่เนี่ย ครับ ก็ออกมาในการที่ไม่เห็นด้วยกับแนวความคิดของเนตันยาฮูในส่วนนี้ ครับ เพราะฉะ ค นั้ รั น บ ตรงนี้ผมคิดว่าถ้าในเนตันยาฮูชนะการเลือกตั้งและก็ฟอร์มรัฐบาลก็น่าจะมันมีทิศทางในการที่จะสร้างนิคมของชาวยิวเพิ่มขึ้นในพื้นที่ที่อยู่ในแถบภูเขาจอร์แดนขึ้นมาเพิ่มขึ้นเพราะว่าจำนวนของประชากรชาวอิสราเอลเองมันขยายตัวการอพยพคนเข้าแล้วก็การขยายตัวของอิสราเอลเองมันก็กำลังที่จะต้องการพื้นที่ที่เพิ่มมากขึ้นอยู่ด้วย ครับ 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 ดูแล้วเนี่ยมันก็ดูเป็นอะไรที่ค่อนข้างขัดแย้งในตัวเองไหมครับในขณะเดียวกันเนี่ยเขาพยายามจะไปฟื้นฟูความสัมพันธ์กับชาติพันธมิตรอาหรับอะไรต่างๆนานารวมไปถึงซาอุดิอาระเบียเองด้วยเนี่ยแต่ว่าอีกทางหนึ่งเนี่ยก็ประกาศชัดเจนเลยแม้จะรู้ว่ามันขัดกับกฎหมายระหว่างประเทศขัดกับกฎบัตรสหประชาชาติ แต่บอกว่าไม่รู้แหละถ้าฉันชนะฉันจะไปเอามันก็เหมือนรู้ว่าทางอาหรับก็คงไม่ชอบเขากำลังจะทดสอบอะไรชาวอาหรับด้วยหรือเปล่าครับครับคือประการแรกเลยก็คือว่าสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกคือชนะการเลือกตั้งด้วยวิธีใดก็ตามแต่การใช่ครับการใช้นโยบายประกาศนโยบายลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันคือในส่วนของชาวยิวที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยซึ่งเป็นตัวสำคัญในการจะพลิกกลับมาชนะได้ของพรรคลิคุดเนี่ยมันต้องอาจจะชอบในการที่จะมีเสถียรภาพในความเป็นอยู่ของพวกเขาก็อาจจะหันมาให้การสนับสนุนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะการพยายามในการที่จะเรื่องของนโยบายของต่างประเทศในการที่จะให้เห็นถึงความพยายามของเนตันยาฮูในการที่จะต่อสู้กับฝ่ายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ปรากฏการณ์ในเรื่องของอิหร่านปรากฏการณ์ในเรื่องของต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ในอีกด้านหนึ่งก็คือมันตอบโจทย์ในเรื่องของการต้องการความจำเป็นต้องการคนอย่างเนตันยาฮูเพื่อที่จะอยู่ในอิสราเอลเพื่อที่จะตอบโต้กับอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งตัวนี้มันใช้ลักษณะที่ว่าล้อมเข้ามาในทุกๆด้านเพื่อที่จะให้ได้ชัยชนะในการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับฉะนั้นวิเคราะห์กันเลยแล้วกันครับอาจารย์ว่าแนวโน้มการเลือกตั้งในวันจันทร์เนี่ยผลจะเป็นอย่างไรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ชนะมาแบบไม่ได้ทิ้งห่างมากนักแล้วก็นำไปสู่การที่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เลือกตั้งวันจันทร์น่าจะชนะไหมแล้วถ้าชนะจะจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จไหมครับอาจารย์คือในส่วนนี้เนี่ยครับเราเนตันยาฮูเขาเรียกว่าเป็นหมอผีการเลือกตั้งยังไงครับหมอผีในส่วนนี้มันสามในการคือถึงแม้ว่าไม่มีโอกาสในการที่จะไปเปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่หรือว่าทางรัฐธรรมนูญใหม่ที่ตอบโจทย์ให้กับการชัยชนะของตัวเองก็ตามแต่ว่าในเรื่องของในระดับตรงนี้เขาสามารถที่จะใช้เชิงนโยบายในการที่จะเอาชัยชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้ในการประกาศนโยบายต่างๆของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะนำไปสู่ความมั่นใจว่าจะได้ชัยชนะแต่ในอีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกันเนี่ยเราก็ในอีกด้านหนึ่งก็คือว่ากลุ่มแนวคิดใหม่เนี่ยหรือว่ากลุ่มแนวของ Blue and White เนี่ยมันตอบรับในส่วนของเป็นในส่วนของชนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่มากกว่าซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมันก็มีโอกาสคือว่าน่าจะลดต้นคอยังคงลักษณะที่เหมือนกันแต่ถ้าว่าเนตันยาฮูเนี่ยเดลกับฝ่ายอิสราเอลไปจนหรือว่ากลุ่มต่างๆที่เป็นแนวพันธมิตรของเขาโดยที่จะตอบสนองในเรื่องของข้อเรียกร้องของกลุ่มเหล่านี้กลุ่มขวาจัดกลุ่มนิยมฐานะขวาจัดเนี่ยได้เนี่ยผมคิดว่าเขาก็น่าจะขึ้นกลับมาได้เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ผมคิดว่ามันเมื่อที่ผ่านมามัน35 เสียง
ครับ นั้นส่วนจุดเปลี่ยนก็คือถ้าหากว่าฝ่ายใดที่เข้าไปนิยมเนตันยาฮูเนี่ยเพิ่มมากขึ้นที่เป็นกลุ่มพรรคเล็กๆนะรวมทั้งตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือชาวอาหรับชาวอาหรับกลุ่มของพรรคของชาวอาหรับที่อาจจะเทมาอีกด้านหนึ่งเลยผมคิดว่าตรงนี้มันอาจจะเห็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าบูแอนไว้อาจจะมาก็ได้ในส่วนนี้นะครับผมคิดว่ามันถ้าชนะกันก็คงไม่เกิน5 เสียงนะในระหว่างสองกลุ่มนี้ครับทีนี้ประเด็นถัดมาแล้วเกี่ยวเนื่องกันโดยปฏิเสธไม่ได้ก็คือแผนสันติภาพใหม่ของทรัมป์เนี่ยที่ถูกเลื่อนออกมาตอนแรกจะเปิดเผยหลังการเลือกตั้งครั้งแรกแต่ว่ารัฐบาลดันตั้งไม่ได้ก็เลยเลื่อนมาและว่ากันว่าหลังการเลือกตั้งครั้งนี้แหละจะเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นลิคุดมากับพันธมิตรหรือว่า Blue and White เนี่ยความเกี่ยวข้องกับแผนสันติภาพมันจะต่างกันไหมอาจารย์ครับคือถ้าในคนต้องยอมรับว่าในส่วนของทรัมป์เองนี่เป็นเหมือนกับเป็น ถ้าพูดแบบว่าหยาบเหมือนเป็นบิดาบุญธรรมของเนตันยาฮูในการที่จะอุ้มรัฐบาลนี้มาโดยตลอดครับเพราะในส่วนนี้เนี่ยถ้าหากว่าในเชิงสิ่งที่เป็นสันติภาพของกับปาเลสไตน์เนี่ยเป็นเรื่องที่ว่ามันเป็นเรื่องที่ทางกุศโลบายเท่านั้นแต่สิ่งที่ต้องการจริงๆก็คือการดำรงอยู่ของพรรคลิคุดซึ่งมันต่อสายกับพรรคของทรัมป์กับทรัมป์เองได้อย่างค่อนข้างที่จะชัดเจนเพราะฉะนั้นการขึ้นมาของทรัมป์ของลิคุดเองเนี่ยจึงเป็นความจำเป็นอันดับแรกของทรัมป์ผมยังมองว่าเขาถ้าเลือกระหว่างสันติภาพในปาเลสไตน์กับความการชนะของลิคุดผมคิดว่าทรัมป์ยังคงยืนอยู่ฝั่งของเบนจามินเนทันยาฮูมากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเพื่อเป็นแบบนี้แสดงว่าทรัมป์ก็ไม่ได้มีความจริงใจอะไรมากนักในการที่จะเสนอในเรื่องของสันติภาพในของปาเลสไตน์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทรัมป์เนี่ยมองเรื่องของสันติภาพในปาเลสไตน์มาเป็นอันดับหนึ่งเขาต้องหันไปสนับสนุนฝ่ายของเบนนีแกรนเนี่ยซึ่งโชว์นโยบายในเรื่องของการเดินหน้าเรื่องของการเจรจาเนี่ยมากกว่าในตันยาฮูด้วยซ้ำไปซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นสองส่วนที่ว่าเราต้องมาวิเคราะห์แยกแยะออกมาครับผมคิดว่าถ้าหากว่าในตันยาฮูกลับมาเนี่ยการเจรจาก็จะคงชะงักแบบนี้แหละไม่มีทางในการที่จะเดินต่อไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเขาไม่มีแนวความคิดเลยในการที่จะให้มีรัฐ2 รัฐเคียงคู่กันเนี่ยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วในการเจรจากลุ่มประเทศโลกอาหรับเองก็ประกาศชัดเจนนะฮะแม้แต่อย่างซีซึ่งเราคิดว่ามันสุดๆแล้วเนี่ยในส่วนของเนี่ยก็ออกมาประกาศถ้าไม่มีปาเลสไตเนียนรัฐปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ของกาซาก็ไม่มีการเจรจาไม่มีการพูดคุยในเรื่องของสันติภาพด้วยในส่วนนี้ก็คือว่าน่าจะเห็นภาพที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนส่วนนี้ครับผมครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าหลังการเลือกตั้งแล้วจะเป็นอย่างไรแต่ดูแล้วเนี่ยอาจารย์บอกว่าถ้าเนทันยาฮูกลับมาสภาพปาเลสไตน์อิสราเอลก็จะอยู่แบบนี้แหละแต่ถ้าเป็น Blue and White อันนี้พอมีลุ้นว่าอาจจะดีขึ้นนะครับใช่ฮะอาจจะมีการเจรจาในรายละเอียดใน4 ข้อ 4 ประเด็นสำคัญที่ว่าเป็นข้อขัดแย้งในเรื่องของการเจรจาอาจจะหรือกลับเข้ามาคุยได้อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควรเลยโดยเฉพาะกรณีของสิทธิของการหวนกลับคืนมันเพิ่งเป็นเรื่องที่ว่ามันกระทบกับนิคมชาวยิวโดยตรงใช่ครับกระทบมากเลยครับส่วนนี้ครับผมครับมีโอกาสคงได้พูดคุยกันใหม่เช้านี้ขอบคุณมากครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ